ตอนนี้มันดูเหมือนบ้านเมืองเรามันผิดเพี้ยนไปหลายเรื่องนะคะยกตัวอย่างเช่นอำนาจของราชทัณฑ์เนี่ยอยู่เหนืออำนาจศาลไปแล้วอะคือศาลตัดสินอย่างหนึ่งแต่ปรากฏราชทัณฑ์มันจัดการอีกแบบหนึ่งและในขณะเดียวกันก็มีคนซึ่งไม่ใช่หมอเนี่ยมาพูดจารับรองว่าโอ้โหคุณทักษิณเนี่ยอาการป่วยหนักวิกฤตจริงๆในฐานะที่หมอเป็นหมอวิธีการที่หมอจะบอกว่าคนไข้คนนี้ป่วยระดับใดวิกฤตแค่ไหนอย่างไรควรจะอยู่ห้องพิเศษควรจะอยู่ห้อง ICU ควรจะนั่งรถเข็นควรจะนอนเตียงควรจะให้ขยับได้ไหมเนี่ยเราดูตรงไหนกันยังไงครับคือด้วยหลักการโอเคโดยพื้นฐานเราดูอาการจากคนไข้แล้วก็มันจะมีตัวภาษาวิชาการเขาใช้คำว่า vital sign ก็คืออาการที่ยังชีพเช่นการหายใจคุณหายใจได้ไหมคุณหายใจสะดวกไหมหรือคุณหายใจหอบหายใจเหนื่อยหายใจแรงถ้าคุณหายใจหอบหายใจถี่แรงเมื่อไหร่แสดงว่าคุณหายใจมีปัญหาก็อาจจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ความดันเป็นยังไงบ้างถ้าความดันต่ำกว่าปกติโดยเฉลี่ยเรา120/80ถ้าความดันต่ำมากๆอาจจะช็อกแล้วเนี่ยก็ต้องทำวิธีใส่สารน้ำเกลือไม่ใช่เจาะน้ำเกลือธรรมดานะก็ต้องผ่าเอาเส้นเลือดแล้วเอาสายเข้าไปเพื่อวัดทุกอย่างภายในร่างกายนั้นด้วยความเป็นแพทย์เราเห็นเราจะรู้ไอ้ลำพังคุณมานั่งอย่างนี้ไม่มีทางที่เป็นคนไข้วิกฤตนั้นหมายว่าคุณต้องเตรียมอยู่ ICU คุณพร้อมที่จะตายด้วยนะถ้าวิกฤตอย่างไม่ใช่ว่ามานั่งอยู่อย่างนี้ดังนั้นคนที่ไม่ใช่วิชาชีพแพทย์และมีตำแหน่งสำคัญที่พูดและชี้นำสังคมได้ต้องระมัดระวังทีนี้เนื่องจากประชาชนมีความเคลือบแคลงมันเป็นสิทธินะครับไม่ได้กล่าวหาอะไรใคร ประชาชนมีสิทธิเคลือบแคลงสงสัยว่าป่วยจริงไหมวิกฤตจริงไหมนะตรงนี้ความเคลือบแคลงอันนี้ทำให้ประชาชนเนี่ยพูดกันมากเลยว่านักการเมืองข้าราชการและตัวคุณทักษิณเองเนี่ยตอนนี้เหมือนกำลังย่ำยีบีทากระบวนการยุติธรรมของไทยเรียกว่าแหลกลานไปแล้วเนี่ยอันนี้จริงเท็จแค่ไหนคือมันไม่ตรงไปตรงมาอาจารย์คือโดยปกติแล้วผมว่าคนไทยมีน้ำใจนะถ้าสมมติว่าคนเจ็บป่วยจริงคนไทยก็โอเคพอรับได้แต่เพราะว่าคุณพยายามคือชีวิตจริงๆของคุณมันไม่ใช่แต่คุณพยายามจะสร้างเรื่องว่าคุณเป็นคนเจ็บป่วยแบบวิกฤตป่วยหนักมันเลยทำให้สังคมมีความรู้สึกว่าเป็นข้อกางขาและพฤติกรรมที่คุณกระทำแบบนี้คนก็เลยรู้สึกว่าความเชื่อมั่นความศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันมีปัญหาวันนี้เนี่ยคนก็เริ่มมองไปไกลแล้วว่าขนาดวันนี้ราชทัณฑ์ใหญ่กว่าคำพิพากษาศาลนั่นไงเดี๋ยวคดี112ที่อัยการพิจารณาแล้วเลื่อนไปนู่นให้ความเป็นให้เขาร้องขอความเป็นธรรมรอ10 เมษาคนเริ่มทำนายว่าจะยกฟ้องคนมันเหมือนว่าคนมันไม่เชื่อแล้วคือตอนนี้ความศรัทธาและความเชื่อมันหายไปหมดมันหายไปใช่คือในขณะที่ทางอัยการบอกมา3 เส้นทางใช่ไหมครับสอบสวนเพิ่มเติมยืนยันฟ้องเหมือนเดิมแล้วก็ยกฟ้องก็ปรากฏว่าประชาชนจำนวนมากอดคิดไม่ได้ต้องใช้ว่าอดคิดไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาเขาอดคิดไม่ได้ว่าน่าจะลงเอยตรงที่ยกฟ้องหลังจากมีข้อมูลเพิ่มเติมทีนี้บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้นะครับก็อยากจะถามหมอว่าประชาชนก็รู้สึกละอาระเหี่ยใจเหลือเกินกับสิ่งต่างๆนานาที่เกิดขึ้นนายกรัฐมนตรีบอกว่าท่านไม่เกี่ยวเรื่องนี้เป็นเรื่องของทางด้านราชทัณฑ์ในฐานะซึ่งหมอเป็นนักการเมืองนายกสามารถปัดความรับผิดชอบเรื่องนี้ได้ไหมคะถ้ามีการสอบสวนกันคืออาจารย์ฮะนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินโดยหลักการของนิติรัฐนิติธรรมคุณเป็นคนแถลงต่อสภางั้นคุณจะต้องทำให้การบังคับใช้กฎหมายให้เท่าเทียมกับประชาชนทุกคนยังไงก็แล้วแต่คุณเป็นคนคุมระบบทั้งหมดคุณต้องเข้าไปจัดการเรื่องเหล่านี้คือนายกจะบอกไม่เกี่ยวกับเรื่องใดไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ได้คุณจะปฏิเสธไม่ได้อะไรที่เกิดขึ้นในรัฐบาลน่ะคือในเมื่อรัฐมนตรีก็ปล่อยปละละเลยอยู่แล้วเราก็เห็นอยู่ว่ารัฐมนตรีก็อาจจะมีส่วนร่วมในการที่ต้องรับผิดชอบกับสิ่งเผลอร่วมติดคุกด้วยก็ได้นี่แหละที่เขาเป็นคนที่พี่จะถามต่อไปคือนายกเนี่ยบอกแล้วเขาไม่เกี่ยวครับนี่รัฐมนตรีเนี่ยถ้าเกิดเขาจะอ้างบอกว่าเขาเป็นผู้กำกับนโยบายครับแต่การปฏิบัติเป็นเรื่องของข้าราชการและเมื่อข้าราชการเสนอมาแล้วก็บอกว่าเสนอที่เป็นไปตามกฎระเบียบที่ออกมาในปีนั้นปีนี้อะไรต่างๆที่เขาพยายามจะบอกว่าไม่ได้ออกในสมัยรัฐบาลเขาอะนะครับอันเนี้ยรัฐมนตรีสามารถที่จะปัดให้พ้นตัวได้ไหมแต่อาจารย์จะรู้ว่าการพักโทษรอบนี้เป็นการพักโทษที่บิดเบือนข้อเท็จจริงของกฎหมายผมย้ำพี่น้องที่ติดตามนะว่าที่เขาอ้างว่าดำเนินการตามกฎหมายเขาพูดกฎหมายไม่หมด
พูดแค่บางส่วน เช่น พูดเรื่องอายุแต่ไม่มอง ไม่มองป่วย ไม่มองเรื่องรายละเอียดหรือการเจ็บป่วยวิกฤตเนี่ยก็ไม่มองรายละเอียดว่ากฎหมายระเบียบกำหนดไว้ว่าป่วยอะไรบ้างไม่ใช่ใครๆก็พูดได้ต้องขนาดถึงติดเตียงเป็นมะเร็งหรือเป็นเอดส์หรือล้างไตมันต้องเขียนขนาดนั้น70เองก็ต้องแบบช่วยตัวเองไม่ได้หรือช่วยได้น้อยมากแล้วมีในรายละเอียดของประกาศกระทรวงก็เป็นสกอร์ด้วยนะว่าเทสแล้วสกอร์ประเภทง่ายคือการคีย์การเยอะแทบจะไม่ได้อย่างเงี้ยแต่วันนี้มันไม่ใช่งั้นเวลาคุณให้ข้อเท็จจริงประชาชนไม่หมดคุณเอาระเบียบเอากฎเกณฑ์มาบิดเบือนในการใช้ณวันนี้ผมถือว่าเขาเอาระเบียบหรือกฎกระทรวงมาบิดเบือนในการใช้และผู้ลงนามคือรัฐมนตรีในการให้มีการพักโทษเพราะฉะนั้นจะบอกว่าข้าราชการเขาเสนอมาตามกฎระเบียบไม่ได้นะยังไงคุณเป็นคนลงนามให้พักโทษงานนี้ได้เหมารวมเหมาเข่งแล้วตั้งแต่รัฐมนตรีลงไปถึงข้างล่างทีนี้ในแง่ของทางด้านของข้าราชการราชทัณฑ์นะครับหรือข้าราชการกระทรวงยุติธรรมก็แล้วกันมีปลัดใช่ไหมครับมีอธิบดีมีผู้จัดการเรือนจำอย่างน้อย3 คนนี้ต้องรับผิดชอบยังไงครับเพราะว่าตามระเบียบหรือตามกฎกระทรวงมันระบุไว้อยู่แล้ว ตั้งแต่ผู้บัญชาการเรือนจำกลางกรุงเทพอธิบดีคุณหนีความรับผิดชอบไม่ได้ปลัดกระทรวงคุณหนีความรับผิดชอบไม่ได้เพราะว่าในขั้นตอนของหนังสือน่ะและในขั้นตอนของกฎและระเบียบได้ระบุตำแหน่งพวกคุณไว้ว่าคุณจะต้องรับผิดชอบในขั้นตอนอะไรบ้างแม้แต่ตัวรัฐมนตรีก็ต้องรับผิดชอบในขั้นตอนสุดท้ายการที่จะลงนามคนที่ให้ไปพักโทษงั้นคุณจงใจใช้กฎหมายที่ไม่ถูกต้องเพราะกฎหมายผมได้อ่านของจริงกับสิ่งที่คุณพูดผ่านสื่อมันไม่ตรงกันที่ผมเรียนให้อาจารย์ทราบวันนี้เองมันไม่ตรงกันงั้นผู้บัญชาการเรือนจำกลางโดนแน่อธิบดีโดนแน่ปลัดกระทรวงจนกระทั่งถึงรัฐมนตรีและผมว่าดีไม่ดีคณะกรรมการพักโทษคณะกรรมการพักโทษที่จะคัดกรองรายชื่ออาจจะโดนด้วยโอ้โหทีนี้ตอนที่กำลังอยู่ในช่วงที่เขายังอยู่นะตั้ง30 วัน60 วัน120 วันจนถึง180 วันจะแถลงไหมจะได้ย้ายกลับไหมอะไรต่างๆก็ดูเหมือนว่าทางราชทัณฑ์กับทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขาก็โยนกันไปโยนกันมาใช่ไหมฮะทางด้านของราชทัณฑ์ก็บอกก็ต้องดูว่าหมอพูดว่ายังไงส่วนหมอก็บอกว่าเขาก็ดูแค่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บแต่การที่จะให้กลับหรือไม่ให้กลับอะไรยังไงเป็นเรื่องราชทัณฑ์ตกลงเนี่ยแล้วหมอโรงพยาบาลตำรวจต้องรับผิดชอบอะไรยังไงบ้างคือผมคิดว่าอย่างนี้อาจารย์ปกติแล้วของแพทย์เนี่ยโดยทั่วไปนะอาจารย์เราเอาแบบสามัญทั่วไปแพทย์จะเป็นคนแถลงอาการใครเจ็บใครได้ป่วยลองดูเยาวชน3 นิ้วเนี่ยที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์คุณหมอก็แถลงเป็นระยะโอ้เรารู้ตลอดว่าเรารู้ตลอดว่าเป็นยังไงงั้นถ้าอะไรมันตรงไปตรงมาแพทย์จะแถลงการที่หมอไม่แถลงแสดงว่ามันไม่ตรงไปตรงมาดังนั้นมันก็ต้องมาดูในรายละเอียดว่าใครเป็นคนลงนามรับผิดชอบอะไรในการที่จะบอกเป็นโรคอะไรกันถูกต้องฮะเพราะความเห็นผมนะช่วง30 วันก็ต้องมีการลงนามความเห็นแพทย์60 วันก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ลงนามว่าแพทย์ต้องยืนยันว่าจะต้องอยู่โรงพยาบาลและอีกครั้งหนึ่งไปที่120ผมคิดว่าดีไม่ดีแพทย์คนที่ลงนามอาจจะไม่ระบุความเห็นผมสันนิษฐานนะแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณก็ต้องถูกพ่วงเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าการที่อยู่ในแต่ละช่วงกฎหมายบังคับว่าจะต้องมีใบรับรองแพทย์ออกมาเข้าไปดูว่าแพทย์คนนี้คือใครทีนี้จากอาการที่ทำให้เขาต้องอยู่ถึง180 วันนะคะกับอาการที่เราเห็นในวันที่เขาออกมาก็คือเช้าตรู่ของวันที่18แล้วก็ภาพที่นั่งอยู่ริมสระในฐานะที่หมอเป็นหมอเนี่ยพัฒนาการของคุณทักษิณจากที่เล่ามาตลอด180 วันกับสิ่งที่เราเห็นในรถและสิ่งที่เราเห็นที่สระมันเป็นสิ่งที่เป็นพัฒนาการต่อเนื่องกันได้ขนาดนั้นไหมคะมันตลกมากอาจารย์คุณเข้า4 โรคที่เรารับรู้อยู่แล้วหัวใจความดันปอดแต่ที่ว่าเนี่ยแต่คุณออกมาเป็น2 อาการคือไหล่กับแขนกับคอใช่ไหมมันคนละเรื่องกันเลยอาจารย์แล้วก็4 โรคของคุณกับไหล่กับคอก็ไม่สัมพันธ์กับระเบียบถึงไอ้โรคร้ายแรงอ่ะที่โรควิกฤตที่ว่าจะให้พักได้เนี่ยเขาก็ระบุมาแล้วว่ามีโรคอะไรบ้างงั้นสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณบิดเบือนข้อกฎหมายบิดเบือนข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วผมคิดว่ามันเป็นการสร้างละครตบตาประชาชนแล้วก็เขาคิดว่าคนอาจจะตามไม่ทันถ้าเราดูในโซเชียลมีเดียเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่เชื่อเรื่องนี้นะคะแล้วก็หลายๆคนก็อยากจะเห็นว่าเมื่อมันมีอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะต้องมีคนที่รับผิดชอบแล้วก็ได้รับผลกรรมจากการกระทำเหล่านี้เดี๋ยวจะถามหมอว่าเราจะเดินหน้ากันยังไงต่อนะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ